สวัสดีค่ะกันค่ะทุเรียนเลนพอปช็อปคอนโดนะคะวันนี้กันพาทุกคนมาอยู่ใจกลางสุขุมวิทย่านทองหล่อค่ะมาดูคอนโดหรูระดับซูเปอร์ลักชัวรี่นะคะและที่นี่คือลาวิกสุขุมวิท57ค่ะและที่กันยืนอยู่บริเวณนี้นะคะก็คือล็อบบี้ของโครงการค่ะซึ่งล็อบบี้ของเขาคือหรูหราอลังการมากๆเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เขาใช้ตกแต่งของที่เนี่ยมาจากแบรนด์นำระดับโลกจากอิตาลีเลยนะคะอย่างเฟนดิคาซ่านั่นเองค่ะโครงการลาวิกสุขุมวิท57นะคะเป็นคอนโดไฮไรส์สูง33ชั้น235ยูนิตนะคะและยูนิตต่อชั้นของเขาเพียงแค่11ยูนิตเท่านั้น private มากๆค่ะและที่จอดรถของเขานะคะ 100% เลยค่ะและรวมถึงมีที่จอดรถสำหรับซุปเปอร์คาร์และก็ช่องจอดสำหรับ EV Charger ไว้รองรับด้วยละค่ะและบริเวณล็อบบี้นะคะก็ยังสามารถเชื่อมต่อไปที่โซนไลบรารีแล้วก็มีตติ้งรูมด้านนี้ด้วยค่ะซึ่งบริเวณนี้นะคะสามารถนัดเพื่อนๆมาพบปะสังสรรค์นั่งจิบชากาแฟอ่านหนังสือได้ทั้งอินดอร์แล้วก็เอาท์ดอร์ด้านนอกเลยล่ะค่ะพื้นที่ส่วนกลางยังไม่หมดแค่นี้นะคะทุกคนยังมีในส่วนของชั้นบนด้วยค่ะจะเป็นอะไรตามกันไปเลยค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศชั้น6ของโครงการนะคะทางด้านนั้นยังเห็น BTS Line สถานีทองหล่อด้วยค่ะซึ่งถ้าเราเดินจาก Skywalk นะคะเพียงแค่100เมตรก็ถึงโครงการแล้วค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น29ของโครงการนะคะและนี่คือบรรยากาศส่วนหนึ่งของห้องโซเชียลคลับค่ะเรียกได้ว่าห้องนี้นะคะถ้าสมมุติเราอยู่ที่นี่แล้วเราไม่อยากออกไปด้านนอกค่ะเราสามารถนัดเพื่อนพบปะสังสรรค์กันที่ห้องนี้ได้เลยละค่ะซึ่งห้องนี้ก็จะมีทั้งโต๊ะพูลแล้วก็เคาน์เตอร์บาร์หรือว่าที่นั่งต่างๆเยอะแยะมากมายทั้งอินดอร์แล้วก็เอาท์ดอร์ด้านนอกเลยนะคะและด้านนอกจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำกันค่ะที่นี่เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะทุกคนและเป็นสระว่ายน้ำแบบ Infinity Edge Pool ค่ะและตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น30ของโครงการนะคะซึ่งชั้นนี้จะมีทั้งฟิตเนสกอล์ฟรูมแล้วก็มีตติ้งรูมรวมถึงโยคะรูมด้วยค่ะไปดูกันค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศห้องมีตติ้งรูมนะคะสามารถใช้เป็นห้องอเนกประสงค์พบปะสังสรรค์หรือว่าใช้เป็นห้องประชุมก็ได้ค่ะแค่ส่วนกลางก็อลังการขนาดนี้แล้วนะคะแล้วห้องจะเป็นยังไงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะตามกันไปเลยค่ะทุกคนคะตอนนี้เราอยู่กันบริเวณในห้องแล้วนะคะซึ่งเข้ามาแล้วก็ว้าวมากเลยค่ะเพราะว่ามูดแอนโทนและการตกแต่งของเขานะคะเป็นอะไรที่ลักชัวรี่มากๆเลยค่ะห้องนี้เป็นไทป์3ห้องนอน3ห้องน้ำนะคะขนาด114ตารางเมตรซึ่งถือว่าใหญ่มากๆเลยล่ะค่ะและนี่ก็คือบริเวณครัวนะคะมาพร้อมไอแลนด์ตรงนี้และลิ้นชักเก็บของพร้อมกับไมโครเวฟด้านนี้ค่ะครัวเป็นลักษณะ L shape นะคะมาพร้อมกับตู้เย็นไซส์บายไซส์ด้านนี้ค่ะมีอ่างล้างจานด้านนี้นะคะตู้เก็บของทั้งด้านบนและด้านล่างค่ะหูดูดควันเตาไฟฟ้าและเตาอบด้านนี้นะคะและพิเศษค่ะตู้แช่ไวน์ค่ะใหม่มากยังไม่ได้แกะเลยค่ะและด้านนี้ค่ะเป็นตู้เก็บของค่ะเชื่อมต่อมาที่โต๊ะทานข้าวนะคะตรงนี้จัดไว้ให้ถึง6ที่นั่งเลยล่ะค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะliving room ค่ะกว้างมากเลยค่ะทุกคนโซฟาไซส์ L นั่งสบายมากๆเลยมูดแอนโทนก็ดูลักชูดูผู้ดีมากๆแล้วทุกคนดูนะคะ built-in TV มาพร้อมกับทีวีใหญ่มากๆเลยค่ะ living room นะคะเชื่อมต่อไปที่ระเบียงค่ะซึ่งระเบียงก็กว้างมากค่ะทุกคนไปรับลมกันค่ะและนี่นะคะก็คือฝั่งด้านหน้าโครงการค่ะทุกคนไปด้านนี้นะคะ BTS Line ค่ะแล้วก็ City View ค่ะมาดูโซนถัดไปกันเลยนะคะด้านนี้ค่ะ Built-in ตู้เก็บของอีกแล้วนะคะและห้องน้ำวิซิเตอร์ค่ะ
มาพร้อมกับตู้เก็บของนะคะเป็นกระจกบานใหญ่เลยค่ะและในส่วนของห้องนอนนะคะพูดเลยว่าห้องนี้นะคะได้ Master Bedroom ถึง2ห้องเลยล่ะค่ะเพราะมีห้องน้ำในตัวถึง2ห้องเลยไปดูห้องแรกกันค่ะห้องนี้นะคะได้กระจกทั้งบาน floor to ceiling สวยมากๆนอนดูวิวไปเลยจ้าและการตกแต่งก็สไตล์ที่นอนแบบญี่ปุ่นนะคะมีตู้เสื้อผ้าให้ด้านนี้และห้องน้ำด้านนี้ค่ะในลักษณะเหมือนห้องน้ำวิสิเตอร์นะคะเป็นอีก1ห้องเลยค่ะฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันเลยค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศห้อง Master Bedroom อีกห้องนึงนะคะทุกคนเป็นห้องคอนเนอร์ที่ floor to ceiling จากฟ้าถึงคือได้วิวเต็มตาทั้ง2ฝั่งเลยค่ะมาพร้อมกับที่นอน king size นะคะและโต๊ะทำงานหรือโต๊ะอเนกประสงค์ด้านนี้ค่ะมาดูห้องน้ำกันค่ะมาพร้อมกับตู้เสื้อผ้าแบบ walk-in closet นะคะและห้องน้ำมาพร้อมกับ bathtub ค่ะห้องน้ำกว้างมากนะคะทุกคนแล้วก็จบบานใหญ่กว้างเลยค่ะนอกจากเคาน์เตอร์ที่มีอ่างล้างหน้าถึง2อ่างและตู้เก็บของพร้อมกระจกด้านนี้นะคะตรงนี้เป็นสุขภัณฑ์ค่ะและยังมีที่เก็บของด้านนี้และอ่างอาบน้ำด้านนี้ค่ะและนี่คือบรรยากาศของห้องนอน Visitor Bedroom ของเรานะคะมาพร้อมกับเตียง Queen Size ค่ะมีทีวีด้านนี้นะคะตู้เสื้อผ้าด้านนี้ค่ะซึ่งเรียกได้เลยว่าบรรยากาศทั้ง3ห้องตกแต่ง Mood and Tone ที่เหมือนกันมีความ Luxury สีสบายตามากๆและทุกห้องของเขานะคะไม่ว่าจะเป็น Living Room หรือห้องนอนทั้ง3ห้องค่ะทุกคนสามารถเห็นวิวได้หมดเลยค่ะและนี่คือบรรยากาศทั้งหมดของห้องที่การนำเสนอในวันนี้นะคะบรรยากาศ Luxury แบบนี้ค่ะทุกคนที่ลาวิกสุขุมวิท57ค่ะที่นี่มีความ private มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะท่ามกลางทองหล่อที่มีความบันเทิงทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะเพียงแค่คุณลงมาจาก Skywalk สถานี BTS ทองหล่อเพียงแค่100 เมตรมาถึงที่โครงการบรรยากาศก็เปลี่ยนไปเลยค่ะเปลี่ยนเป็นความ private มากๆทองหล่อเป็นย่านที่ทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าย่านนี้เป็นย่านธุรกิจที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนที่ใช้ชีวิตกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยล่ะค่ะและย่านนี้นะคะเขามี Office Building อย่าง T1 Community Mall Emporium M Quartier หรือ M Sphere ค่ะหรือแม้กระทั่งเกตเอกมัยก็อยู่บริเวณนี้นะคะนอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลชั้นนำอย่างสมิติเวชโรงพยาบาลแคมิเรียนและโรงเรียนนานาชาติอย่างเซนต์แอนดรูอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ด้วยค่ะเรียกว่าจบครบครันเลยทีเดียวค่ะใครที่สนใจถูกใจห้องนี้นะคะสามารถนัดหมายล่วงหน้าเพื่อเยี่ยมชมโครงการได้เลยค่ะและเจ้าของห้องท่านใดนะคะที่สนใจอยากฝากเช่าหรือว่าฝากขายค่ะก็สามารถติดต่อทุเรียนเล่นพร็อพได้เลยนะคะยินดีบริการค่ะและคลิปหน้ากันจะพาทุกคนไปชมโครงการไหนฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ได้ทุกช่องทางของทุเรียนเล่นพร็อพเลยนะคะแล้วพบกันค่ะ